วันนี้มีคนจากแคนาดามาเยอะนะเรียนศาสนาพุทธนะต้องเข้าใจกรอบกว้างๆก่อนศาสนาพุทธนะตอบโจทย์เราข้อเดียวแล้วว่าทำยังไงจะไม่มีความทุกข์ตอบโจทย์ข้อนี้เท่านั้นศาสนาพุทธไม่ใช่การนั่งสมาธิทำจิตให้สงบไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อจะรู้อดีตรู้อนาคตนะรู้อะไรต่ออะไรมากมายอันนั้นไม่ใช่เป้าหมายของศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความรู้ความตื่นความเบิกบานทำยังไงจิตของเราจะรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานขึ้นมาไม่จมอยู่กับความทุกข์คนในโลกน่าสงสารนะจมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลาก็หาทางที่จะพ้นทุกข์กันพวกนักปราชญ์พวกศาสดาในลัทธิในศาสนาต่างๆก็พยายามค้นคว้าหาวิธีที่จะไม่ทุกข์เหมือนกันนะทำไงชีวิตจะมีความสุขทำไงจะมีความสุขแบบอมตะนิรันดรอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงเราจะกลับไปอยู่กับพระเจ้าได้ศาสนาพุทธไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าจะมีหรือไม่มีไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับชาวพุทธเราเน้นอยู่ที่ปัจจุบันเนี้ยเราจะต้องไม่ทุกข์ให้ได้ในปัจจุบันไม่ใช่ทุกข์ไปแล้วตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้าแล้วไม่ทุกข์เลยนะอันนั้นหวังกับอนาคตมากเกินไปนี่เราจะไม่ทุกข์อยู่ในปัจจุบันได้นะเราก็ต้องศึกษาความทุกข์มันเกิดจากอะไรนะความทุกข์ก็มีเหตุของความทุกข์ความทุกข์เป็นผลนะคนส่วนใหญ่นะไม่อยากมีความทุกข์แต่ว่าก็ไปทำเหตุให้เกิดความทุกข์โดยไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้านะท่านเห็นว่าชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์ทางร่างกายก็คือความแก่ความเจ็บความตายนะทุกข์ทางจิตใจกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีนะก็มีความทุกข์พลัดพรากจากอารมณ์ที่ดีจากสิ่งที่รักก็มีความทุกข์อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ก็มีความทุกข์นะหรือว่าอยู่ๆก็บางช่วงก็จมอยู่เฉยๆกับความทุกข์นะความโศกเศร้าร่ำไรรำพันนะเต็มไปด้วยความทุกข์ความทุกข์อยู่ที่กายที่ใจในพระพุทธเจ้าท่านก็สาวไปหาต้นเหตุความทุกข์เป็นผลถ้าเราจะแก้ความทุกข์เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ผลตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเหตุต้องละผลนะต้องรู้มันอย่างชีวิตเรามีความทุกข์เนี่ยเรารู้มันไม่ใช่หนีมันนะไม่มีใครหนีความทุกข์ได้เหตุของความทุกข์ก็คือจิตใจเราเข้าไปยึดถือมีความอยากมีความยึดถืออย่างเรายึดถือในร่างกายของเราเนี่ยพอร่างกายมันแก่เราก็ทุกข์ร่างกายแก่เราก็ทุกข์ร่างกายเจ็บไข้จิตใจเราก็ทุกข์ไปด้วยร่างกายจะตายเราก็เศร้าโศกเสียใจหรือจิตใจเราเวลาเรากระทบอารมณ์ไม่ดีเราก็อยากให้มันพ้นไปอยากให้มันหมดไปกระทบอารมณ์ที่พอใจเราก็อยากให้มันอยู่นานๆอยากให้อารมณ์ที่ดีนั้นมันมาบ่อยๆเนี่ยท่านสาวลงไปนะท่านพบว่าจริงๆแล้วตัวความอยากตัวความยึดนั่นแหละมันทำให้จิตใจของเราเกิดความทุกข์ขึ้นมาร่างกายมันเกิดมาแล้ว
มันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายนี่เป็นเรื่องธรรมชาติไม่มีใครหนีได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้เราหนีแต่สอนให้เรารู้ความจริงยอมรับความจริงถ้าจิตใจเรายอมรับความจริงได้ว่าเราต้องแก่เราต้องเจ็บต้องตายยอมรับได้มันก็จะไม่เกิดความอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายเนี่ยถ้าเรารู้ความจริงนะความอยากมันจะไม่เกิดการรู้ความจริงก็เป็นวิชาเรียกวิชาล้างอวิชชาล้างความหลงผิดได้เราไม่หลงผิดนะเราเข้าใจความจริงของร่างกายร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายจิตใจมันยอมรับความจริงตรงนี้ได้มันจะไม่เกิดความอยากไม่เกิดความดิ้นรนเวลาที่ร่างกายนี้มันแก่ก็ไม่ได้อยากจะไม่แก่นะแก่แล้วก็อยากกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยความอยากเกิดทีไรความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตก็เกิดทุกทีความทุกข์ก็เกิดทุกทีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นความจริงของร่างกายอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายต่อไปนี้จิตใจจะไม่ทุกข์ทำนองเดียวกันถ้าเราเห็นความจริงของจิตใจต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในจิตใจเราก็จะไม่ทุกข์ความจริงของจิตใจมันก็คือมันไม่เที่ยงนะจิตใจที่มีความสุขมันก็อยู่ได้ชั่วคราวจิตใจที่มีความทุกข์มันก็อยู่ชั่วคราวจิตใจที่ดีมันก็อยู่ชั่วคราวจิตใจที่ไม่ดีอย่างจิตใจที่โลภที่โกรธที่หลงอะไรมันก็อยู่ชั่วคราวจิตใจที่ดีเราก็สั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้จิตใจเป็นของที่อยู่นอกเหนืออำนาจบังคับของเราสั่งไม่ได้จิตใจมันจะฟุ้งซ่านนะบอกอย่าฟุ้งซ่านสั่งไม่ได้จิตใจจะทุกข์บอกว่าอย่าทุกข์สั่งไม่ได้จิตใจไม่ได้มีความสุขสั่งว่าจงมีความสุขสั่งไม่ได้จะโกรธขึ้นมานะเราสั่งตัวเองอย่าโกรธนะอย่าโกรธนะมันก็สั่งไม่ได้มันก็โกรธจนได้อย่าโลภนะหรือบางทีผู้หญิงมีแฟนนะแล้วแฟนนิสัยไม่ดีก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้ไม่รักมันละมันมาง้อก็จะไม่คืนดีด้วยละพอเขามาง้อไม่กี่วันนะก็คืนดีอีกแล้วนะจิตใจมันก็เป็นของที่ควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้จริงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นถ้าเราเรียนรู้ความจริงของจิตใจนะจิตใจเนี่ยมันไม่เที่ยงหรอกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างคนทั่วไปอยากให้จิตใจมีความสุขตลอดกาลนะเป็นเรื่องไร้เดียงสาอยากให้กระทบแต่อารมณ์ที่ดีนะไม่กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีนี่ก็เป็นเรื่องไร้เดียงสานะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามานะล้วนแต่มีความไม่เที่ยงล้วนแต่เป็นของบังคับไม่ได้เนี่ยสภาวะทางจิตใจมันเป็นอย่างนั้นสภาวะทางร่างกายก็คือมันไม่เที่ยงนะมันควบคุมไม่ได้นะเป็นอนัตตาแล้วก็มันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่เสมอร่างกายเรานะไม่ใช่ของดีหรอกมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่งนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์นะทำอะไรก็ทุกข์อย่างบางคนบอกทำงานหนักนะเมื่อยเหนื่อยลงไปนอนคิดว่านอนแล้วมีความสุขนอนแล้วมีความสุขอยู่ประเดี๋ยวเดียวก็เมื่อยต้องพลิกซ้ายพลิกขวาไปเรื่อยนะทำไมร่างกายเราต้องเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆเพราะมันหนีความทุกข์ถ้ามันไม่ได้เคลื่อนไหวเมื่อไหร่มันทุกข์เนี่ยความจริงของร่างกายนะที่เด่นชัดเลยคือมันทุกข์แล้วมันไม่อยู่ในอำนาจหรอกเราสั่งไม่ได้ว่าอย่าเจ็บอย่าป่วยอะไรสั่งไม่ได้สักเรื่องหนึ่งสรุปก็คือความจริงของร่างกายความจริงของจิตใจก็คือมีลักษณะร่วมกันนะคือมันเป็นไตรลักษณ์เป็นของไม่เที่ยงร่างกายก็ไม่เที่ยงจิตใจก็ไม่เที่ยงร่างกายก็เป็นทุกข์จิตใจก็เป็นทุกข์นะอย่างเวลาเราอยู่ในอารมณ์เดียวนานๆนะอย่างเราอยากฟังเทศนะฟังไว้หลวงพ่อเทศไม่เลิกอ่ะเดี๋ยวใจเราก็เบื่อแล้วทนอยู่ไม่ได้นะไม่ชอบอ่ะทีแรกก็ชอบนะอยู่ไปก็ไม่ชอบนะ
หรือเรารักใครสักคนนะจีบผู้หญิงมาเรารักมากเลยคิดว่าชีวิตเนี่ยเราต้องรักตลอดกาลพอมาอยู่ด้วยกันหลายๆปีนะใจเฉยๆถ้าไม่ถูกใจกันนะก็โกรธกันซะอีกนะความจริงของชีวิตนะมีแต่ของที่ทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่ในอารมณ์เดิมนานๆไม่ได้กระทั่งอารมณ์ในฌานสมาบัติเข้าฌานไปมีความสุขอยู่ได้เป็นวันๆนะเสร็จแล้วก็ต้องออกจากฌานนั้นมามันทนอยู่กับฌานต่อไปไม่ได้เนี่ยเรียกว่ามันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้งั้นความจริงของร่างกายความจริงของจิตใจก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือความจริงถ้าหากจิตใจเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้จิตใจก็จะหมดความอยากหมดความยึดถือหมดความดิ้นรนนะไม่ดิ้นรนไม่ปรุงแต่งสภาวะอะไรเกิดจิตก็โอเคนะตอนนี้มันจะแก่ก็โอเคธรรมดาเวลามันจะเจ็บนะจิตมันรู้ความจริงแล้วร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็โอเคนะมันจะเจ็บก็ยอมรับได้มันจะตายก็ยอมรับได้นะมันจะพลัดพรากจากคนที่เรารักก็ยอมรับได้เพราะมันเข้าใจแล้วว่าอารมณ์ที่ดีทั้งหลายนะก็อยู่ได้ชั่วคราวเวลาเราเจอกับอารมณ์ที่ไม่ดีนะในชีวิตเราจิตใจเศร้าหมองอะไรเงี้ยเราก็ยอมรับได้นะหรือเวลาจิตใจฟุ้งซ่านเราก็ยอมรับได้นะไม่ใช่ยอมรับได้เฉพาะจิตที่ดีๆนะถ้าเราภาวนาเรื่อยๆนะจิตที่ไม่ดีเราก็ยอมรับได้จิตมันจะเป็นกลางต่อทุกสภาวะต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่วเมื่อจิตเข้าเป็นสู่ความเป็นกลางได้จิตก็หมดความดิ้นรนเมื่อจิตหมดความดิ้นรนจิตก็เข้าถึงความสงบอย่างแท้จริงเนี่ยวิธีที่เราจะเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริงนะก็คือการเห็นความจริงของกายของใจไม่ใช่เข้าถึงความสงบด้วยการเข้าฌานเข้าฌานนะเก่งแค่ไหนก็ตามถึงจุดหนึ่งจิตก็ต้องออกจากสมาธิมากระทบอารมณ์ข้างนอกอีกตอนเจ้าชายสิทธัตถะออกมาบวชก็ไปเรียนเข้าสมาธิกับฤาษีแล้วท่านพบว่ามันยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงตอนที่อยู่ในฌานก็มีความสุขดีพอออกมาแล้วกิเลสก็เหมือนเดิมแล้วถ้าที่หลวงพ่อเห็นนะคนที่ติดสมาธิพอจิตออกจากสมาธิมักจะร้ายกว่าคนปกตินะกิเลสมันคิดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นการจะเข้าถึงความสงบนะด้วยการนั่งสมาธินะยังไม่ตอบโจทย์ที่แท้จริงมันคล้ายๆเราไม่สบายเราก็กินยาแก้ปวดมันก็หายปวดชั่วคราวพอหมดฤทธิ์ของยามันก็ปวดอีกเวลาจิตใจเราวุ่นวายเราก็ไปเข้าฌานนะพอหมดกำลังของฌานเราก็กลุ้มใจอีกนะลักษณะอย่างนี้พระเจ้าท่านเลยพบว่าการที่เราไปนั่งสมาธิเก่งๆนั่งสมาธินานๆนั่งปุ๊บสงบปั๊บเลยนะยังไม่ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาที่แท้จริงท่านก็เลยมาดูว่าอะไรเป็นเหตุนะที่ทำให้จิตใจมันมีความทุกข์ขึ้นมาเหตุที่แท้จริงนะก็คือเราไม่ยอมรับจิตมันไม่ยอมรับความจริงของกายของใจว่ามันล้วนแต่ของไม่เที่ยงล้วนแต่ของที่ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ล้วนแต่เป็นของที่บังคับควบคุมไม่ได้เมื่อจิตไม่ยอมรับตรงนี้จิตก็จะเกิดความอยากนะอย่างจิตยอมรับไม่ได้ว่าเราต้องแก่นะมันก็เลยอยากไม่แก่ถ้าเรายอมรับได้ว่ามันต้องแก่มันก็ไม่เห็นจะต้องอยากอะไรนะแก่แล้วก็ดีเนี่ยเป็นธรรมชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นธรรมะจริงๆไม่ใช่เรื่องผิดธรรมดานะเราชอบวาดภาพเอาไว้ว่าธรรมะมันผิดธรรมดาเหนือธรรมดาที่จริงธรรมะคือเรื่องธรรมดาแต่พวกเราต่างหากล่ะที่ไม่ธรรมดาคือเรายอมรับธรรมดาไม่ได้ธรรมดาของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายธรรมดาของจิตใจต้องสมหวังบ้างผิดหวังบ้างกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีบ้างมีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้างเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างความจริงของจิตใจมันเป็นอย่างนั้น
นี่เรายอมรับไม่ได้นะเราอย่างจิตใจเราฟุ้งนะเราก็ยอมรับไม่ได้เราก็หาทางทำให้หายฟุ้งไปนั่งเข้าฌานนะถ้าเมื่อไหร่เราสามารถยอมรับความจริงของกายของใจว่ามันไม่เที่ยงมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายมันอยู่นอกเหนืออำนาจบังคับบัญชาเนี่ยยอมรับความจริงตัวนี้ได้นะจิตจะหมดความอยากสิ้นเชิงเมื่อจิตหมดความอยากหรือหมดตัณหาจิตจะหมดความดิ้นรนเมื่อจิตหมดความดิ้นรนจิตก็เข้าถึงสันติสุขเข้าถึงสันติความสงบที่แท้จริงสันติตัวนี้นะก็คือนิพพานนะมีศัพท์อยู่คำหนึ่งนะคำว่านิโรธนิโรธนิโรธนะนิโรธเป็นความดับทุกข์นะนิโรธมีทั้งหลายระดับดับทุกข์อย่างดับทุกข์แบบเข้าฌานก็ดับทุกข์เหมือนกันแต่ดับทุกข์ชั่วคราวนะเข้าฌานก็ดับความทุกข์ชั่วคราวนะดับทุกข์นะเพราะการทำการเจริญปัญญาเนี่ยเวลาเราเจริญปัญญานะพอจิตเกิดความรู้ความเข้าใจอะไรนะก็มีความสุขขึ้นมาเรื่องที่ทุกข์อยู่ก็หายไปดับทุกข์เพราะอริยมรรคดับทุกข์เพราะอริยผลดับทุกข์สูงสุดคือนิพพานตัวนิโรธนะเป็นตัวความดับนะนิพพานเป็นตัวสงบความสงบที่แท้จริงนะอยู่ตรงที่เราสามารถละความเห็นผิดได้เข้าใจธรรมะได้ละความเห็นผิดได้ก็หมดความอยากหมดความดิ้นรนของจิตพอจิตมันไม่ดิ้นจิตมันก็สงบสิใช่ไหมอันนี้มันสงบเพราะการเจริญปัญญามาตามลำดับนะจนถึงมรรคถึงผลสัมผัสพระนิพพานที่แท้จริงคือความสงบนิพพานไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรนะสภาวะของนิพพานลักษณะของนิพพานมันสงบสงบจากอะไรสงบจากความโง่สงบจากความไม่รู้สงบจากความอยากสงบจากความยึดสงบจากความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตสิ่งเหล่านี้มันเกิดได้เพราะปัญญาเรามีปัญญาเห็นความจริงของร่างกายมีปัญญาเห็นความจริงของจิตใจจิตยอมรับความจริงของร่างกายได้จิตจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายจิตยอมรับความจริงของจิตใจได้ล้วนแต่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตจะไม่ทุกข์เพราะจิตใจอย่างถ้าเราเข้าสมาธิแล้วมีความสุขนะเราก็คิดว่าต้องเข้าสมาธิถึงจะมีความสุขอันนี้ยังไม่ใช่ความจริงเพราะความสุขในสมาธิก็ยังเป็นของชั่วคราวอยู่เนี่ยเรียกว่าเรายังเข้าไม่ถึงความจริงเพราะงั้นวิธีแก้ความทุกข์ของนักเข้าฌานทั้งหลายมันคือการหนีทุกข์มันไม่ได้พ้นทุกข์จริงจะพ้นทุกข์จริงก็พ้นด้วยปัญญาเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจนี่ทำไงจะเห็นความจริงของกายของใจได้เราจะเห็นความจริงของกายของใจได้เราก็ต้องมีธรรมวิจยะธรรมวิจัยนะมีสติตามรู้ความเป็นจริงของกายของใจแล้วเราต้องรู้แบบไม่มีไบแอสไม่มีอคตินั่นก็คือการรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางนะถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นจิตเราไม่เป็นกลางจิตจะมีไบแอสนะแล้วก็ไม่สามารถเห็นสภาวะตามความเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นความจริงของกายจะเห็นความจริงของจิตใจได้เราต้องรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นไม่ใช่รู้กายอย่างที่อยากให้กายเป็นนะไม่ใช่รู้ใจอย่างที่อยากให้ใจเป็นกายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะรู้ซื่อๆนะครูบาอาจารย์บางองค์ท่านใช้คำว่ารู้ซื่อๆคือรู้แบบไม่ดัดจริตนะไม่ต้องทำตัวว่าฉันเป็นคนดีฉันจะต้องดีเยี่ยมฉันจะต้องไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะพยายามทำตัวเป็นคนดีแล้วก็เคร่งเครียดกับความเป็นคนดีให้รู้ซื่อๆจิตของเราชั่วให้รู้ว่าชั่วนะ
รู้ซิดูซิจิตที่ชั่วนั้นนะเที่ยงหรือไม่เที่ยงดูตรงนี้นะอย่างจิตใจเราฟุ้งซ่านเราไปนั่งสมาธิแล้วจิตเราฟุ้งซ่านถ้าเราอยากสงบนะยิ่งไม่สงบให้รู้อย่างที่มันเป็นเนี่ยตอนนี้จิตใจกำลังฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านดูซิเธอจะฟุ้งซ่านได้นานสักแค่ไหนสุดท้ายความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงจิตก็สงบพอจิตสงบนะเราก็หลงยินดีโอ้ดีจังเลยวันนี้เราภาวนาดีกว่าเมื่อวานไม่ดีวันนี้ดีวันนี้สงบแล้วจิตยินดีพอใจขึ้นมานั่งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันจิตที่สงบเดี๋ยวมันก็เคลื่อนออกมาทำงานต่อมาคิดนึกปรุงแต่งต่อนะเนี่ยเรียนรู้ความจริงของมันนะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาดีเพราะดียังไม่เที่ยงเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาสุขเพราะสุขก็ไม่เที่ยงนะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบเพราะความสงบอย่างที่เรารู้จักเนี่ยยังไม่เที่ยงแต่เราปฏิบัตินะเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจนะเนี่ยปฏิบัติเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจถ้าเห็นความจริงของกายของใจได้จิตก็หมดความอยากหมดความยึดถือหมดความดิ้นรนจิตเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริงด้วยปัญญาคราวนี้ไม่ต้องรักษาแล้วนะถ้าจิตเข้าถึงจุดสุดยอดตรงนี้แล้วไม่ต้องรักษาจิตมันก็มีแต่ความสงบนะมันว่างตรงนี้ที่เรียกสุญญตาสุญญตาไม่ได้อยู่ข้างนอกนะสุญญตาอยู่ตรงที่จิตเราพ้นจากความปรุงแต่งได้แล้วมันว่างจากอะไรว่างจากความปรุงแต่งว่างจากกิเลสว่างจากทุกข์นะนิพพานมันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้อยู่ที่อื่นไม่ใช่เป็นโลกหนึ่งที่เราจะต้องแสวงหาตราบใดที่เราแสวงหานิพพานเราจะหาไม่เจอเพราะการแสวงหานั้นนะมันทำไปด้วยกิเลสตัณหาการแสวงหาก็คือความดิ้นรนปรุงแต่งไม่มีทางที่จะพบนิพพานได้ด้วยการดิ้นรนปรุงแต่งหรอกนะเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของพวกเราชาวพุทธนะเรียนรู้กายอย่างที่กายเป็นเรียนรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นเรียนรู้อย่างที่มันเป็นนะกายนี้ใจนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันคือตัวทุกข์ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์งั้นกายนี้ใจนี้คือตัวทุกข์นะเราไม่ได้ไปภาวนาเพื่อให้มันกลายเป็นตัวดีตัววิเศษขึ้นมานะจริงๆมันคือตัวทุกข์ขันธ์ห้านะเป็นตัวทุกข์เราเรียนรู้พระพุทธเจ้าสอนนะทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละนะพวกเราอยากละทุกข์กันทั้งนั้นน่ะแทนที่จะละเหตุของทุกข์ละเหตุของทุกข์ก็คือละความอยากละความยึดถือนะละความอยากละความยึดถือความอยากความยึดถือก็ยังมีเหตุคือความไม่รู้ความจริงการไม่ยอมรับความจริงของกายของใจเพราะฉะนั้นถ้าละถึงต้นต่อก็คือละนะความเห็นผิดเรื่องของกายของใจนะถ้าเรารู้ความจริงนะกายนี่คือตัวทุกข์ความอยากให้กายเป็นสุขไม่เกิดความอยากให้กายไม่ทุกข์ไม่เกิดถ้าเราเห็นความจริงจิตยอมรับความจริงได้ว่าจิตวิญญาณคือตัวทุกข์ความอยากให้จิตวิญญาณนะเป็นสุขก็ไม่เกิดความอยากให้จิตวิญญาณไม่ทุกข์ก็ไม่เกิดนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าขันธ์ห้าทั้งกายทั้งใจทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวทุกข์ทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละสิ่งที่ท่านให้ละคือเหตุของทุกข์เหตุของทุกข์มีหลายระดับตื้นๆหน่อยก็คือตัวความอยากตัวความยึดตัวความดิ้นรนของจิตเหตุที่เป็นรากเป็นเง่าของความทุกข์ที่ทำให้เกิดความอยากความยึดความดิ้นรนของจิตก็คืออวิชชาความไม่รู้ความจริงของรูปนามกายใจนะตัวนี้คือรากคือเง่านะที่ทำให้เกิดความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตขึ้นมาเพราะงั้นเราจะภาวนานะเราจะต้องเรียนรู้ความจริงของกายเรียนรู้ความจริงของใจจนกระทั่งจิตมันยอมรับความจริงได้
กายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเมื่อจิตยอมรับความจริงได้จิตจะหมดความอยากจิตจะหมดความยึดจิตจะหมดความดิ้นรนปรุงแต่งจิตจะเข้าถึงสันติความสงบคือพระนิพพานที่แท้จริงไม่ใช่นิพพานปลอมๆอย่างเข้าสมาธินะก็บอกว่าเข้านิพพานอันนั้นเขาเรียกว่านิพพานแบบพรหมไม่ใช่นิพพานแบบพุทธนะถ้านิพพานของพุทธเนี่ยเข้าถึงความบริสุทธิ์หมดจดอันนี้ด้วยปัญญาคือรู้ความจริงของกายของใจได้นี่วิธีที่จะรู้ความจริงของกายของใจทำยังไงการจะรู้ความจริงของกายของใจนะเรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนามาจากคำว่าวิคำว่าปัสสนะปัสสนะว่าการเห็นวิแปลว่าแจ้งเห็นแจ้งเห็นจริงเห็นอะไรเห็นรูปนามเห็นกายเห็นใจเนี้ยอย่างที่เขาเป็นนะอย่างที่มันเป็นก็คือมันเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในการเจริญวิปัสสนานะคือดูความจริงของร่างกายดูความจริงของจิตใจให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละที่จะเรียกว่าวิปัสสนาไม่ใช่การคิดเอาแต่ต้องเป็นการเห็นจริงๆเห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นจิตใจอย่างที่จิตใจเป็นเราจะเห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นจิตใจอย่างที่จิตใจเป็นได้ขั้นแรกเราต้องฝึกจิตให้เป็นผู้เห็นให้ได้นะครูบาอาจารย์สายวัดป่าท่านเรียกจิตตัวนี้ว่าจิตผู้รู้จิตผู้รู้คือจิตที่ถอนตัวออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงเห็นปรากฏการณ์ของร่างกายเห็นปรากฏการณ์ของจิตใจไหลผ่านไปนะโดยจิตเป็นแค่ผู้เห็นเป็นผู้รู้ผู้เห็นเท่านั้นเองนี้จิตที่จะเป็นผู้รู้ผู้เห็นได้เนี่ยอยู่ๆมันไม่เป็นจิตของเราไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้เห็นจิตของเราเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้หลงผู้ฟุ้งซ่านผู้แสวงหาที่เกิดคือแสวงหาอารมณ์โน้นแสวงหาอารมณ์นี้เรื่อยๆไปไม่รู้จักจบจักสิ้นเพราะฉะนั้นจิตของเราเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งขั้นแรกเลยเราจะต้องมาพัฒนาจิตของเราให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นให้ได้นะวิธีนะที่จะทำจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้นะแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองอย่างหลวงพ่อนะใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งลมหายใจรู้ทันนะจิตหลงไปคิดพุทโธรู้ทันนะพอเรารู้ทันจิตนะจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ไม่ใช่ผู้คิดนะไม่ใช่ผู้หลงเพ่งสิ่งที่เป็นศัตรูของผู้รู้ก็มีสองอันคือผู้หลงกับผู้ไปเพ่งอารมณ์ไว้นิ่งๆพวกที่เข้าฌานนั่นแหละพวกเพ่งอารมณ์นิ่งๆไม่ได้เป็นผู้รู้จริงนะเนี่ยหลวงพ่อใช้หายใจเข้าพุทออกโทอาจารย์น้าไม่ได้เป็นอย่างนี้อาจารย์น้าใช้การเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกนะบางทีใจลอยพอเคลื่อนไหวปุ๊บอ้าวใจลอยรู้ทันว่าใจลอยอย่างนี้ก็จิตก็ตั้งมั่นรู้สึกขึ้นมาจิตก็ตื่นขึ้นมานะหลวงพ่อเคยชี้ให้พระอาจารย์นาดูตอนนั้นไปนั่งอยู่ที่ร้านที่มอเตอร์เวย์บอกเห็นไหมคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่มีคนรู้สึกตัวเลยไม่มีคนที่เป็นผู้รู้เลยมีแต่ผู้หลงอยู่ในโลกของความคิดนึกปรุงแต่งตลอดนะน้อยคนนะต้องฝึกสะสมความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นมาวิธีก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้แล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไม่ใช่ทำกรรมฐานอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะไม่ใช่แค่นั้นนะหลวงพ่อไม่ได้พูดแค่นั้นหลวงพ่อพูดว่าทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ให้คอยรู้ทันจิตตัวเองคีย์เวิร์ดคือรู้ทันจิตตัวเองเพราะงั้นอย่างเราบริกรรมพุทโธพุทโธหรือนะมะพะทะสัมมาอรหังอะไรเงี้ยแล้วจะบริกรรมอะไรก็ได้นะนะโมพุทธายะอะไรก็ได้แต่ถ้าบริกรรมแล้วจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันนะจิตไปเพ่งจิตให้นิ่งๆรู้ทัน
ดูท้องพองยุบก็ได้ดูท้องพองยุบแล้วจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งท้องเรารู้ทันดูลมหายใจก็ได้ดูลมหายใจแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นก็รู้ทันนะจิตหนีไปเพ่งลมหายใจก็รู้ทันขยับมือทำจังหวะแบบสายหลวงพ่อเทียนก็ได้นะจิตขยับไปแล้วจิตหนีไปคิดก็รู้นะจิตไปเพ่งมือก็รู้นะใช้หลักเดียวกันทำกรรมฐานอันหนึ่งขึ้นมาที่เราถนัดอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะแต่จุดสำคัญที่หัวใจของมันก็คือต้องรู้ทันจิตตนเองจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานก็รู้จิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้เนี่ยฝึกอย่างนี้ให้มากๆต่อไปนะอย่างเราอย่างหลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโทอย่างเงี้ยจิตหนีไปคิดมันลืมพุทโธแล้วลืมหายใจแล้วนะมันจะไม่ลืมนานนะเดี๋ยวเอ้ยลืมไปแล้วนี่หลงไปแล้วนี่นะมีครั้งหนึ่งหลวงพ่อลองไปขยับอย่างหลวงพ่อเทียนดูนะขยับดูเพราะหลวงพ่อเดินมาทางเวทอานาปานสติแล้วเดินปัญญาด้วยการดูจิตเห็นทางหลวงพ่อเทียนท่านขยับเอาบ้างนะขยับขยับนะโดนทั้งหมดนะ14จังหวะ2ข้างลองเล่นแล้ววันหนึ่งเห็นเพื่อนเดินอยู่คนละฝั่งถนนนะเพื่อนคนนี้ไม่เจอนานแล้วดีใจแล้วไม่เห็นว่าดีใจขาดสตินะก้าวเท้ากำลังจะขยับเท้านะเพื่อจะก้าวข้ามถนนไปหาเพื่อนพอเท้าเริ่มขยับเท่านั้นนะสติเกิดเลยร่างกายเคลื่อนไหวปุ๊บเฮ้ยนี่มันหลงแล้วนะตอนหัดนะหัดขยับมือเรารู้สึกเห็นไหมตอนนั้นไม่ได้ขยับมือตอนนั้นขยับเท้าก็รู้สึกขึ้นมาได้เองนะสติอัตโนมัติมันเกิดแล้วจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานอะไรก็ได้นะแต่หัวใจสำคัญก็คือรู้ทันจิตตนเองจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันทำตัวนี้ให้ได้แล้วจิตจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาหลวงพ่อหายใจตั้งแต่7 ขวบนะทำอานาปานสตินะแล้ววันหนึ่งกำลังเล่นอยู่หน้าบ้านเป็นตึกแถวนะสมัยโน้นรถลาอะไรไม่ค่อยมีหรอกฟุตบาททางเดินหน้าบ้านหน้าตึกแถวโล่งๆว่างๆพวกเด็กหลายๆบ้านเนี่ยมาเล่นลูกหินด้วยกันนะเล่นเป็นไหมเด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นเปล่าสมัยก่อนก็มีลูกหินนะมันไม่ใช่หินหรอกมันเป็นดินเผาเป็นอะไรพวกนี้เป็นลูกแก้วดีดใส่กันกำลังเล่นนะเห็นไฟไหม้ข้างบ้านห่างออกไป4-5 ห้องที่เป็นตึกแถวด้วยกันเนี้ยตกใจพอตกใจนะคว้าลูกหินเลยนะของเราอะงกไม่หายนะไฟจะไหม้แล้วยังห่วงลูกหินอยู่นะคว้าแล้วก็วิ่งด้วยความตกใจก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจก้าวที่3เนี่ยเห็นจิตมันเห็นความตกใจขาดสะบั้นเลยจิตเป็นผู้รู้เด่นดวงขึ้นมาเลยตอนนั้น10 ขวบนะแล้วเวลาฝึกเนี่ยหลวงพ่อฝึกหายใจนะแต่เวลากระทบอารมณ์ความตกใจอย่างแรงๆใช่ไหมตรงนั้นไม่ใช่หายใจเลยแต่สติเกิดเองเลยนะเหมือนอย่างที่ฝึกขยับมือเนี่ยพอเท้าขยับสติก็เกิดเองไม่ใช่ว่าต้องรอให้มือขยับนะถึงจะสติเกิดไม่ใช่ต้องรอรู้ลมหายใจก่อนแล้วสติเกิดนะพอมีอารมณ์มากระทบปุ๊บจิตมันดีดผางขึ้นมาเป็นผู้รู้เลยไม่มีความตื่นเต้นตกใจกลายเป็นผู้รู้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องฝึกตัวเองนะทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งไม่ใช่เพื่อความสงบไม่ใช่เพื่อความสุขไม่ใช่เพื่อความดีทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตนเองจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปเพ่งรู้ทันแล้วจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะพอจิตมันตั้งมั่นเด่นดวงมีกำลังแล้วนะก็เรียนรู้กายเรียนรู้ใจไปสติระลึกรู้ร่างกายเราเห็นร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราสติระลึกรู้ความสุขทุกข์นะในกายในใจก็เห็นความสุขความทุกข์ก็เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราสติระลึกรู้ความโลภความโกรธความหลงนะ
ด้วยจิตที่ตั้งมั่นอยู่เป็นผู้รู้อยู่ก็จะเห็นนะความโลภความโกรธความหลงก็ถูกรู้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจิตตั้งมั่นอยู่แล้วก็จิตเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ละเอียดขึ้นไปนะเห็นวิญญาณเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นของถูกรู้นะอะไรไปรู้จิตไปรู้จิตจิตดวงหนึ่งไปเห็นรูปไปหลงดูรูปนะจิตอีกดวงหนึ่งตรงที่หลงดูรูปเนี่ยมันทำงานไปหลายช็อตแล้วนะดวงที่หนึ่งเนี่ยจิตเห็นรูปไม่มีกิเลสต่อมามีการแปลความหมายของรูปจิตก็เลยพอใจในรูปเนี่ยจิตสนใจนะจิตก็ถลำไปดูรูปอันนี้เรียกหลงดูนะอันแรกสักแต่ว่าเห็นเท่านั้นเองไม่มีกิเลสนะตาเห็นรูปขณะช็อตแรกไม่มีกิเลสแต่พอแปลความหมายได้ในรูปอะไรนะคราวนี้ตั้งใจดูแล้วอย่างเราเห็นคนเดินอยู่เห็นภาพไหวๆอยู่นะเราหันไปดูตอนนั้นยังไม่มีกิเลสพอไปเห็นเฮ้ยนี่นางงามจักรวาลมาเดินเนี่ยนะใจรู้สึกหูสวยจังเลยชอบอยากดูแล้วคราวนี้ตามดูอันนี้หลงดูแล้วนะหลงดูแล้วเจือด้วยโลภะเจตนาแล้วหลงดูนะตัวเนี้ยเป็นอกุศลนะถ้าเราฝึกจิตของเราที่เฮ้ยหลงดูแล้วเนี่ยถ้าหลงดูแล้วปุ๊บจิตที่หลงดูดับปุ๊บจิตผู้รู้จะเกิดอัตโนมัติเลยนะหรือบางทีครูบาอาจารย์สอนนะเรื่องหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้เนี่ยก็คือหลักอันนี้แหละนะนั่งหายใจเข้าพูดออกโทไปจิตหลงไปคิดแล้วรู้จิตหลงไปคิดแล้วรู้ทุกครั้งที่รู้ว่าจิตหลงคิดจิตหลงคิดจะดับจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นมานี่เราต้องฝึกนะจนได้จิตผู้รู้ที่เข้มแข็งพอเรามีจิตผู้รู้ที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยการเจริญปัญญาจะไม่ใช่เรื่องยากหลักของการเจริญปัญญามีนิดเดียวให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตผู้รู้นั่นแหละคือจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะถ้าไม่เป็นกลางก็เริ่มเป็นผู้หลงละหลงยินดีหลงยินร้ายให้มีสติมีอะไรมีสติมีสติไปทำอะไรมีสติไปเห็นกายมีสติไปเห็นใจของตัวเองนะดูของตัวเองเห็นยังไงเห็นตามความเป็นจริงคือเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของกายของใจเราจะเห็นกายใจแสดงไตรลักษณ์ได้จิตเราต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้นะจิตต้องตั้งมั่นแล้วพอกระทบอารมณ์นะยินดีให้รู้ทันยินร้ายก็ให้รู้ทันจิตจะเป็นกลางถ้าจิตเราตั้งมั่นและเป็นกลางจิตก็เรียกว่าไม่มีไบแอสนะจิตจะสามารถเรียนรู้กายโดยไม่มีอคตินะเรียนรู้จิตใจโดยไม่มีอคติก็จะรู้ตามความเป็นจริงคนเราเวลารู้สิ่งต่างๆแล้วรู้ไม่ตามความเป็นจริงนะไม่รู้ตามความเป็นจริงเพราะอคตินะเพราะไบแอสอย่างเด็กสองคนทะเลาะกันเนี่ยเราเคยชินว่าไอ้เด็กคนนี้นิสัยดีคนนี้นิสัยไม่ดีนะเห็นมันทะเลาะกันเราตัดสินเรียบร้อยแล้วไอ้คนนิสัยไม่ดีแหละคือต้นเหตุเนี่ยอย่างนี้เรียกอคติแต่ถ้าจิตเราเป็นคนเห็นนะเราจะเห็นไอ้สองคนนี้มันทะเลาะกันอ๋อมันก็ขี้โมโหด้วยกันทั้งคู่แหละนะเพียงแต่ไอ้ตัวหนึ่งชั้นเชิงดีกว่านะเวลาผู้ใหญ่อยู่แล้วทำเป็นเรียบร้อยอย่างเงี้ยจะเห็นความจริงนะเมื่อเราจะเห็นความจริงของกายของใจได้จิตเราต้องตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางซึ่งเกิดจากการฝึกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงแล้วรู้จิตหลงแล้วรู้หลงไปคิดก็รู้หลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้นะฝึกอย่างนี้นะพอจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยต่อไปสติระลึกรู้กายก็จะเห็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้จิตก็จะเห็นไตรลักษณ์ของจิตพอเห็นซ้ำๆนะถึงจุดหนึ่งจิตยอมรับความจริงได้กายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอจิตเข้าถึงความจริงยอมรับความจริงได้นะเรียกเข้าใจธรรมะแล้วธรรมะก็คือตัวความจริงนั่นแหละจิตยอมรับความจริงได้จิตก็หมดความอยากหมดความยึดถือหมดความดิ้นรนปรุงแต่งจิตก็เข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงนะจิตที่พ้นความปรุงแต่งนั้นนะเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงนะไม่ใช่ไม่คิดนะไม่คิดก็ยังคิดได้ปกติแหละแต่จิตไม่อินนะไม่หลงเข้าไปในโลกของความคิดเลยนะเห็นกระแสความคิดไหลผ่านไปเฉยๆเห็นกระแสของความสุขไหลผ่านไปเฉยๆนะ
เห็นอุเบกขาไหลผ่านไปเฉยๆจิตมันสงบนะมันสงบแล้วก็มันมีความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือนความสุขทั้งหลายทั้งปวงที่เรารู้จักกันนะเป็นความสุขที่ต้องอาศัยคนอื่นอาศัยสิ่งอื่นนะถ้าเป็นอารมณ์เกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะถ้าเรามีความสุขเพราะอารมณ์ชนิดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางร่างกายนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความสุขแบบมีอามิตรนะภาษาบาลีนะไม่ต้องรู้ก็ได้นะถ้าเป็นความสุขของฌานสมาบัติเขาเรียกความสุขไม่มีอามิตรนะแต่ความสุขของพระนิพพานนั้นมันเลยขึ้นไปอีกนะมันไม่ใช่ต้องอาศัยฌานสมาบัตินะเพราะฉะนั้นนิพพานไม่มีการเข้านิพพานไม่มีการออกนะนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยเมื่อไหร่จิตพ้นจากความปรุงแต่งนะไม่ยึดถือรูปนามกายใจได้พ้นจากความปรุงแต่งได้จิตมันเข้าถึงสันติสุขอยู่โดยตัวของมันเองแล้วนะนี่คือใจความทั้งหมดนะที่จะต้องเรียนแล้วการเรียนก็ลงมือปฏิบัติถือศีลห้าไว้ก่อนนะโดยเฉพาะข้อ1 2 3 4สำคัญที่สุดนะข้อห้ามทำให้สติเราเสียเรื่องถ้าผิดศีลข้อห้าศีลที่สำคัญมากคือ1 2 3 4นะแล้วก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งคอยรู้ทันจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันฝึกอย่างนี้ในที่สุดผู้รู้จะเกิดพอมีผู้รู้แล้วสติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์สติระลึกรู้เวทนาสติระลึกรู้จิตนะก็จะเห็นไตรลักษณ์สุดท้ายก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะก็ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตหมดความยึดถือเมื่อจิตหมดความยึดถือจิตก็หมดความดิ้นรนจิตก็เท่าถึงสันติสุขคือพระนิพพานนะนี่คือใจความทั้งหมดนะที่เราจะต้องศึกษากันวันใดที่เราศึกษาจบเรียกเสขบุคคลคือพระอรหันต์พระอรหันต์ไม่ใช่มนุษย์ผิดปกตินะพระอรหันต์อดอาหารก็หิวนะอดน้ำก็กระหายไม่สบายก็เจ็บก็ป่วยธรรมดานะไม่ใช่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจิตต่างหากนะที่ไม่หวั่นไหวสงบสันติอยู่ตลอดกาลงั้นเราต้องฝึกนะแล้วจุดหมายปลายทางของเราอยู่ตรงที่เราพ้นจากความทุกข์สิ้นเชิงตรงที่พ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความยึดถือในรูปนามกายใจนี่แหละมันพ้นทุกข์แล้วเราไม่ไปหยิบรูปนามขึ้นมาไม่หยิบกายหยิบใจขึ้นมากายกับใจเป็นตัวทุกข์ขืนหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละนี่พอวางมันทิ้งไปแล้วนะไม่ทุกข์ละอันนี้นะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะว่าจะเทศให้คนที่มาใหม่ๆฟังนะชาวแคนาดาว่าส่วนใหญ่ก็นั่งสมาธิกันมานะเราเข้าใจหน่อยนะว่านั่งสมาธินั่งให้ถูกนั่งเรารู้ทันจิตตัวเองไว้แล้วเราจะก้าวหน้าได้ส่วนนั่งสมาธิแบบฤาษีนั่งแบบเข้าฌานเนี่ยออกจากสมาธิก็เดือดร้อนเหมือนเดิมเบอร์หนึ่งภาวนาในรูปแบบทุกวันตั้งใจทำต่อเนื่องหลงเยอะหลงนานชอบเปรียบเทียบชอบตัดสินสภาวะธรรมคอยรู้สึกตัวเริ่มเข้าใจธรรมชาติของจิตอยู่กับลมหายใจได้บ่อยขึ้นเริ่มแยกคิดกับรู้ออกส่วนใหญ่ไหลไปกับความคิดเข้าใจเบื้องหลังตัวเองอยากดูดีน้อยลงฟังหลวงพ่อตลอดไม่โลเลพอจะพ้นทุกข์ได้ไหมคะทำไปเรื่อยๆนะมันก็พ้นทุกข์ไปตามลำดับนะถ้าถามว่าจะพ้นทุกข์สิ้นเชิงในชีวิตนี้ไหมส่วนใหญ่ชอบถามนะจะเป็นพระอรหันต์ไหมบอกโอ้ยไปปฏิบัติเอาเนาะที่ทำอยู่แล้วรู้ทันกิเลสตัวเองนะดีอยู่แล้วละจุดที่ยังผิดพลาดอยู่ขณะนี้นะประคองจิตให้นิ่งรู้ไหม
เราไปแทรกแซงจิตให้มันนิ่งเนี่ยมีหนำซ้ำพอหายใจก็ทำจิตให้แหมมีความสุขขึ้นมาอย่างเงี้ยนะไม่เอาเห็นร่างกายหายใจด้วยใจปกติหายใจไปด้วยจิตใจปกติไม่ต้องทำจิตอย่างนี้ใช้จิตปกติเลยจิตของคนธรรมดาเลยจิตอย่างนี้แหละเห็นร่างกายหายใจด้วยจิตอย่างนี้แหละนะเห็นไหมร่างกายพยักหน้าเห็นร่างกายพยักหน้าด้วยจิตอย่างนี้แหละจิตธรรมดาเนี่ยแหละอยากได้ธรรมะก็ต้องธรรมดาไปทำให้มันเหนือธรรมดามันก็ไม่เห็นธรรมดาเนี่ยจิตตึงขึ้นมาอีกแล้วรู้สึกไหมเราไปรวบเข้ามานะจะแน่นแน่นไม่ต้องทำธรรมดาธรรมดาไม่ต้องพยายามมันแน่นไปแล้วล่ะรู้สึกไหม ให้รู้ทันนะรู้ทันตัวเองรู้ไปเรื่อยๆที่ฝึกใช้ได้ข้อเสียก็คือยังเข้าไปควบคุมจิตตัวเองอยู่ให้ปล่อยให้มันทำงานตามธรรมชาติเพราะเราอยากเห็นจิตตามความเป็นจริงเราอย่าไปแทรกแซงให้จิตผิดความเป็นจริงซะก่อนเราอยากเห็นจิตใจอย่างที่มันเป็นเราก็อย่าไปแทรกแซงมันให้มันนิ่งๆแข็งๆแน่นๆขึ้นมาธรรมดาแลบลิ้นสิแลบยาวๆแบบปีศาจพอยังไม่หายอย่างแน่นๆอยู่รู้สึกไหมถ้าเห็นแล้วใช้ได้แล้วล่ะไม่ต้องแก้นะไม่ใช่มันแน่นทำยังไงจะหายยิ่งอยากทำยิ่งไม่หายรู้อย่างที่มันเป็นแน่นก็ไม่เที่ยงเหมือนกันแหละสังเกตไหมใจมีความสุขดูออกไหมมีความสุขเกิดขึ้นก็รู้ทันมันเป็นยังไงก็รู้อย่างที่มันเป็นเบอร์สองตื่นเต้นมากไปแล้วนะเดี๋ยวหัวใจวายนะระวังเบอร์สองทำในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงนั่งดูร่างกายหายใจเห็นความคิดสลับกับความว่างมีราคะจริตแรงฟุ้งซ่านชอบไหลไปกับความคิดเห็นกิเลสละเอียดมากขึ้นมีมานะอัตตาในชีวิตประจำวันดูจิตขันธ์แยกเห็นการเกิดดับของขันธ์เห็นผู้รู้กับผู้ถูกรู้มีผู้รู้เห็นผู้รู้อีกทีหนึ่งไม่ทราบว่าเห็นจริงหรือคิดไปเองคะเห็นจริงนะแต่ว่าอย่าไปดูตัวผู้รู้นะถ้าดูตัวผู้รู้มันจะเกิดตัวผู้รู้ซ้อนผู้รู้ไม่มีที่สิ้นสุดมันจะเข้าไปอรูปฌานชนิดหนึ่งเรื่องวิญญาณัญจายตนะอย่าไปดูตัวผู้รู้ซ้อนรู้สึกกายรู้สึกใจไปแค่รู้สึกว่าผู้รู้มีอยู่แต่อย่าไปจ้องใส่นะสมาธิยังไม่พอนะใจยังกระจัดกระจายอยู่รู้สึกไหมทำในรูปแบบนะแล้วอะไรก็ได้แล้วจิตไหลเรารู้จิตไปเพ่งเรารู้ฝึกเยอะๆทุกวันมีเวลากลางวัน5 นาที10 นาทีก็ทำสะสมไว้กำลังของจิตจะได้เพิ่มขึ้นกำลังของจิตยังอ่อนไปนิดหนึ่งเบอร์สามนั่งสมาธิวันละ15-30 นาทีพยายามเจริญสติระหว่างวันเห็นแล้วว่ากายกับใจอยู่คนละส่วนเห็นกิเลสบ้างยังชะล่าใจว่ายังมีเวลาปฏิบัติและรู้ตัวว่าฟุ้งซ่านในธรรมะขอถามหลวงพ่อว่าจิตที่ถูกต้องเป็นอย่างไรคะเป็นอย่างที่เราฝึกนั่นแหละทำอีกนะทำเยอะๆจิตที่ฝึกมาอย่างนี้ก็ใช้ได้นะหลงแล้วนะจิตหลงไม่เป็นไรหลงแล้วรู้เอาไม่ใช่ว่าไม่ให้หลงนะรู้สึกไหมอย่างขนาดนี้จิตมันผ่องใสนะจิตเป็นธรรมดาจิตอย่างนี้คือจิตผู้รู้แหละจิตผู้รู้ไม่ใช่ผู้เคร่งเครียด
ตรงนี้ไม่ใช่ผู้รู้ละเป็นผู้คิดละ เวลาเราชำนาญนะ พอชำนาญนะจิตเป็นผู้รู้ก็รู้จิตเป็นผู้หลงก็รู้มีจิตรู้จิตไปเรื่อยๆทีละช็อตทีละช็อต อาจารย์เอายาอมให้ทีเอายาอมให้ทีอยู่ในกล่องไม่ได้ป่วยหนักนะเดี๋ยวตกใจหายาอะไรมาให้หลวงพ่อลำบากอากาศมันเย็นลมมันถูกคอเท่านั้นแหละเสียงก็เลยแห้งไป เบอร์สามถอยขึ้นมาเบอร์สามตรงนั้นจมลงไปแล้วไปฝึกเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ใช้ได้มันก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับแล้วส่วนเบอร์สองยังฟุ้งอยู่นะยังหลงคิดอุตรุดนะทำกรรมฐานมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไปเบอร์สี่เบอร์สี่ตั้งใจรักษาศีลปฏิบัติในรูปแบบทุกวันในชีวิตประจำวันส่วนมากดูกายมากกว่าดูจิตถ้าดูจิตได้ก็จะดูจิตรู้สึกว่าการปฏิบัติมีความก้าวหน้าใช้ปัญญาในการพิจารณาไตรลักษณ์ได้เป็นบางครั้งแต่บางครั้งก็เฉยทำให้ไม่แน่ใจว่าพัฒนาขึ้นจริงหรือว่าคิดไปเองคะพัฒนาเยอะนะพัฒนาจริงจิตเป็นผู้รู้ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ขันธ์ก็แยกแล้วด้วยการเจริญปัญญานะไม่ได้เจริญตลอดเวลานะมีสติไว้แล้วจิตมันไปเจริญปัญญาเป็นช่วงๆไม่ได้เจริญยาวๆหรอกถ้ายาวๆนี่คิดเอาตรงนี้หลงแล้วล่ะเห็นไหมใช้ได้นะเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์สี่ดีเบอร์ห้าสวดมนต์ก่อนนอนฟังเทศของหลวงพ่อเป็นประจำทุกวันปฏิบัติในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจพร้อมกับเจริญสติดูจิตที่หลงไปทางอายตนะวันละ 1-2 ชั่วโมงระหว่างวันดูร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูโดยหมั่นพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนด้วยค่ะทำถูกแล้วนะดูกายให้เยอะไว้ถ้าดูจิตเดี๋ยวมันเคลิ้มง่ายเดี๋ยวมันจะหลับซะงั้นดูกายไว้ดีแล้วทำถูกแล้วเบอร์หกเบอร์หกเริ่มต้นภาวนาจากการฟัง YouTube หลวงพ่อแล้วเริ่มปฏิบัติตามสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอนฟังเทศช่วงนั่งรถไปทำงานตอนเช้าและตอนกลับบ้านหลังเลิกงานพยายามรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันมีสติบ้างไม่มีสติบ้างแต่รู้สึกว่าดีขึ้นไม่หลงทั้งวันแต่ไม่รู้สึกถึงความคืบหน้าอย่างอื่นไม่แน่ใจว่าที่ปฏิบัติมาถูกต้องหรือยังครับถูกนะแล้วก็คืบหน้าด้วยอย่าน้อมจิตอย่างนั้นน้อมจิตอย่างนั้นนะเดี๋ยวเคลิ้มมีสติไว้การเข้าสมาธิไม่ใช่การน้อมจิตให้เคลิ้มนะต้องมีสติกำกับตลอดสายเลยขาดสติเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นมิจฉาสมาธิทันทีเลยนะนั้นสติสำคัญที่สุดเลยนะ
จะหายใจจะอะไรก็อย่าไปแต่งให้เคลิ้มลงไปงั้นรู้สึกตัวไว้แต่ไม่ใช่รู้สึกจนเคร่งเครียดถอยออกมายิ้มหวานสิเหมือนมีสาวมาบอกรักเคยไหมเคยมีผู้หญิงมาบอกว่าเราหล่อไหมไม่เคยเลยเหรอเนี่ยรู้สึกไหมจิตมันเริ่มเคลื่อนแล้วนะเจริญปัญญาต้องหยุดตรงนี้นะส่วนการทำสมาธิเวลาทำต้องมีสติอย่าไปแต่งให้จิตเคลิ้มนะจำได้ไหมเจริญปัญญาอยู่ปกติอย่างนี้แหละแล้วเห็นความเคลื่อนไหวของจิตใจตัวเองไปเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลที่จิตรู้ทันนะเวลานั่งสมาธิก็อย่าไปทำให้เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวมีสติแต่ว่าไม่สติรุนแรงจนกระทั่งเครียดนะเบอร์ 7สวดมนต์ฟัง YouTube หลวงพ่อรักษาศีลอยู่กับวิหารธรรมบ่อยๆในรูปแบบนั่งสมาธิเห็นจิตปรุงแต่งชัดเดินจงกรมรู้สึกตัวชัดมากกว่าวันละ1 ชั่วโมงระหว่างวันตามรู้การเปลี่ยนแปลงของกายใจเห็นจิตมีความไม่แช่มชื่นจิตจำสภาวะนี้ได้จิตไม่ชอบรู้ทันจิตอยากให้มันหมดไปรู้ทันความอยากดับกิเลสไปเองกราบขอกันบ้านค่ะก็ทำอย่างนี้แหละนะกุศลเกิดหรือกิเลสเกิดมันก็เหมือนกันนะล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นสุขหรือทุกข์เกิดมันก็เหมือนกันนะเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นนะรู้ไปเจอทั้งใจมันยอมรับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ปฏิบัติเอาความสุขนะแต่เราปฏิบัติเอาความจริงไม่ได้เอาสงบเอาความจริงความจริงก็คือทุกอย่างเกิดแล้วดับทั้งนั้นนะทุกอย่างในชีวิตเราเป็นของชั่วคราวดูอย่างนี้เยอะๆทุกอย่างในชีวิตเลยนะเป็นของชั่วคราวดูไปเบอร์ 8ฟังหลวงปู่แล้วเรียนอธิศีลสิกขาเรียนอธิจิตตสิกขายังไม่คล่องรู้สึกอนิจจสัญญาได้แต่อนัตตสัญญารู้ได้ไม่บ่อยกราบขอคำชี้แนะเพิ่มเติมครับเอาอันใดอันหนึ่งพอแล้วล่ะนะเห็นอนิจจังก็อนิจจังไม่ต้องเอาอนัตตามันแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างหลวงพ่อนะอนิจจังเนี่ยจิตไม่ยอมหรอกนะต้องเห็นอนัตตาจิตถึงจะลงอะไรก็ได้นะหมายรู้อนิจจังก็ถูกแล้วละดีนะที่ฝึกอยู่เปลี่ยนไปตั้งเยอะแล้วรู้สึกตัวไหมนะดีอนุโมทนาส่วนเบอร์ 7นะอย่าไปทำจิตอีท่านั้นเดี๋ยวเคยตัวนะนี่ทั้งวันไม่ไหวนะแล้วพอถอยออกมาอะไรมากระทบแล้วโมโหเลยนะพวกที่ติดสมาธิข้างในออกมาข้างนอกแล้วขี้โมโหนะไอ้นอนไม่ถูกใจไอ้นี่ไม่ถูกใจอะไรเงี้ยอย่าลงเข้าไปข้างในรู้เนื้อรู้ตัวไว้เบอร์ 8ดีนะแต่ตรงเนี้ยหลง ดีเก่งรู้ได้ไวมากเลยนะดีบางคนบอกเราต้องดูต้องพักหนึ่งจะเห็นนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ10 โมงพอดีเชิญกลับบ้าน